สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับสำหรับบทถัดไปนะครับก็คือ Type หรือว่าประเภทนั่นเองนะครับโดยเขาทำการเปรียบ Type หรือประเภทนี้เหมือนกับพิมพ์เขียวอัจฉริยะหรือว่า Smart Blueprint นะครับเรามาลองดูว่าทำไมเขาถึงเปรียบเทียบเป็นแบบนั้นนะครับเขาก็ทำการเปรียบเทียบเหมือนกับเรากำลังจะสร้างบ้านนะครับเวลาที่เราจะทำการสร้างบ้านเนี่ยเราก็ต้องมีแบบบ้านก่อนถูกไหมครับแบบบ้านหรือแบบแปลนบ้านหรือเรียกว่าบลูพรินท์ของบ้านนี่แหละครับเราก็จะใช้บลูพรินท์อันนี้นะครับในการสร้างบ้านโดยบลูพรินท์ก็จะแสดงฟีเจอร์หรือว่าคุณสมบัติของบ้านนะครับอย่างเช่นในบ้านประกอบด้วยห้องครัวนะครับห้องน้ำห้องนอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราจะเรียกอันนี้ว่าเป็นคุณสมบัติของบ้านนะครับเมื่อเรานำบลูพรินท์หรือว่าพิมพ์เขียวนี้นะครับไปทำการสร้างบ้านหลายๆหลังเราก็จะรู้ว่าบ้านแต่ละหลังที่ถูกสร้างออกมาเนี่ยก็จะมีหน้าตาเหมือนกันเนื่องจากว่าสร้างมาจากแบบแปลนเดียวกันหรือว่าบลูพรินท์เดียวกันถูกไหมครับคราวนี้ในโปรแกรมมิ่งเนี่ยเราก็จะเรียกบลูพรินท์นั้นว่าเป็น Type นะครับ Type ก็จะเหมือนกับบลูพรินท์เลยครับโดยที่ใน Type นะครับก็จะมี Instance นะครับโดย Instance เนี่ยก็เหมือนกับบ้านที่เราสร้างมาจากบลูพรินท์นั่นแหละครับสมมุติว่าในการสร้างบ้านนะครับตัวนี้เป็นบลูพรินท์หรือว่าพิมพ์เขียวนะครับในทางโปรแกรมมิ่งเราก็จะเรียกตัวนี้ว่าเป็น Type นะครับหลังจากนั้นเรานำพิมพ์เขียวนี้ไปทำการสร้างบ้านขึ้นมา4หลังนะครับในทางโปรแกรมมิ่งก็คือเรานำ Type มาสร้างเป็น Instance ขึ้นมา4 Object ด้วยกันนะครับอย่างนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับบ้านนะครับโดยที่ Blueprint หรือพิมพ์เขียวนะครับก็จะแสดงคุณสมบัตินะครับแล้วก็พฤติกรรมของบ้านใน Type ก็เหมือนกันนะครับคุณสมบัติหรือว่าฟีเจอร์เนี่ยใน Type เราจะเรียกว่าเป็น property นะครับส่วน behavior หรือว่าพฤติกรรมนะครับใน Type เราจะเรียกมันว่า method นะครับอย่างเช่นฟีเจอร์นะครับได้แก่ color หรือว่าสีนะครับแล้วก็ห้องนอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วน behavior นะครับก็ได้แก่ run water turn on light อย่างนี้เป็นต้นนะครับโดย property นะครับ property ก็คือตัวแปรที่เรากำหนดภายใน Type นั่นเองนะครับถ้าเรามาดูในส่วนที่เป็น property นะครับมันก็คือการสร้างตัวแปรนั่นเองนะครับโดยเราจะใช้คำสั่ง var ตามด้วยชื่อตัวแปรแล้วก็กำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรตัวนั้นนะครับเหมือนกับการสร้างตัวแปรปกติเลยครับเพียงแต่ว่าเราสร้างตัวแปรนี้ข้างใน Type นั่นเองเราจึงเรียกมันว่า property นะครับเช่นกันครับใน method นะครับเราจะเห็นว่าใน method เนี่ยก็จะมีคำสั่งนะครับหรือว่าเป็นชื่อตามด้วยวงเล็บคุ้นๆไหมครับที่เราเรียนมาใน Learn to Code 1มันก็คือฟังก์ชันนั่นเองนะครับโดยฟังก์ชันนี้เนี่ยเราทำการไปกำหนดเอาไว้ใน Type นะครับเราก็เลยเรียกมันว่าเป็น method นะครับคราวนี้เราลองมาดูว่าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเปิดประตูโรงรถของบ้านนะครับจากตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามีบ้านอยู่3หลังนะครับบ้านสีเหลืองสีเขียวสีฟ้านะครับลำดับแรกเนี่ยเราต้องทำการอ้างถึงบ้านด้วยชื่อก่อนนะครับว่าเราต้องการระบุไปที่บ้านหลังไหนนะครับถ้าบ้านทั้ง3หลังนี้เหมือนกันถูกไหมครับเพราะสร้างมาจากแบบแปลนเดียวกันดังนั้นถ้าเราไม่มีการระบุเราก็จะไม่รู้ว่าเป็นบ้านหลังไหนนะครับอย่างเช่นเราระบุว่าบ้านนี้คือบ้านสีเหลืองบ้านนี้คือบ้านสีเขียว
บ้านนี้คือบ้านสีฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ในตัวอย่างนี้เขาทำการระบุชื่อบ้านให้เราคือสีเหลืองแทน her house สีเขียวแทน my house แล้วก็สีฟ้าแทน his house อย่างนี้นะครับใน Swift นะครับในภาษา Swift ส่วนที่อยู่ก่อนเครื่องหมายจุดตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าเป็น instant ก็คือจะเป็นการระบุชื่อบ้านว่าเป็นบ้านหลังไหนนะครับว่าเป็นบ้านหลังไหนจากตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ instant ของบ้านหลังสีเหลืองก็คือ instant ชื่อว่า her house instant ของบ้านหลังสีเขียวมีชื่อว่า my house แล้วก็ instant ของบ้านหลังสีฟ้ามีชื่อว่า his house อย่างนี้เป็นต้นนะครับหลังจาก instant นะครับตามด้วยเครื่องหมายจุดแล้วก็ส่วนที่อยู่หลังเครื่องหมายจุดตัวนี้นะครับมันก็คือ method ของ instant นั่นเองนะครับก็คือ method ของ my house นั่นเองคราวนี้พอเราอ่านประโยคนี้นะครับหมายความว่ายังไงประโยคนี้เราต้องการที่จะทำการเปิดประตูโรงรถถูกไหมครับเขาก็จะทำการระบุว่าที่บ้าน my house หรือที่ instant my house ก็คือหลังนี้ถูกไหมครับ instant ที่ชื่อว่า my house ให้ทำการเปิดประตูโรงรถหลังจากนั้นเขาก็ไปรันเมธอดหรือว่าฟังก์ชันเปิดประตูโรงรถนะครับเราก็จะเห็นว่าบานประตูโรงรถของ instant my house เนี่ยเปิดขึ้นแล้วนะครับที่ประตูโรงรถของ her house กับ his house ไม่เปิดเนื่องจากว่าเขาระบุตรงนี้ครับระบุว่าจะให้ทำเมธอดนี้ที่ instant ไหนถูกไหมครับมันจะได้ระบุไปว่าเราต้องการที่จะทำที่ instant ไหนอย่างนี้นะครับเช่นกันครับในโลกปริศนาที่เราเจอมาก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ property turn portal on or off ได้นะครับก็เหมือนกับ instant ของบ้านก่อนหน้านี้ครับเราสามารถที่จะระบุ portal นะครับ portal นี้ก็จะเหมือนกับ type นั่นเองนะครับถ้าเราต้องการระบุไปว่าเราต้องการ instant ไหนเราต้องระบุชื่อ instant ไปอย่างเช่น blue portal เรารู้แล้วว่าเราต้องการที่จะทำงานกับ portal สีฟ้านะครับก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่ามี portal หลายสีเลยนะครับทั้งสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวสีม่วงนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการทำงานกับ portal instant ไหนเราก็ระบุ instant ไปเลยนะครับก็ระบุเป็น blue portal นะแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายจุดนะครับหลังจากนั้นเห็นไหมครับว่าจะต่างกับการเปิดประตูโรงรถเมื่อสักครู่แล้วนะครับการเปิดประตูโรงรถนั้นเราจะใช้ method นะครับก็คือฟังก์ชันข้างในก็จะมีคำสั่งต่างๆที่ทำงานถูกไหมครับแต่ blue portal ตรงนี้หลังเครื่องหมายจุดเนี่ยจะตามด้วย property นะครับ property ก็คือตัวแปรเราก็เลยกำหนดค่าให้กับตัวแปรนี้เป็น false นะครับข้อแตกต่างของ property กับ method ก็คือถ้าเป็น method จะตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดและปิดด้านหลังนะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน is active property ของ blue portal เนี่ยให้เป็น false ได้เพื่อที่จะทำการปิด portal อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาละครับก็คงพอเข้าใจเรื่อง type พอสมควรแล้วนะครับต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่อง type กันให้มากขึ้นกว่านี้นะครับเราก็สามารถไปกดที่ปุ่ม start coding ได้เลยครับสำหรับหัวข้อ deactivating a portal เป้าหมายของหัวข้อนี้นะครับเขาจะให้เราทำการปิดประตูเพื่อเข้าถึงสวิตช์นะครับปิดประตูเพื่อเข้าถึงสวิตช์ยังไงนะครับถ้าเราดูในโลกปริศนานะครับสมมุติว่าให้เราดูที่สวิตช์ทั้ง3ตัวนี้นะครับเราจะพบว่ามีพอร์ทัลอยู่ตรงกลางหรือประตูอยู่ตรงกลางนะครับปกติเนี่ยถ้าเราเดินตรงมาเรื่อยๆมาถึงจุดนี้ที่มีพอร์ทัลอยู่นะครับเราก็จะเข้าไปที่ประตูนี้แล้วก็มาออกที่จุดนี้ถูกไหมครับดังนั้นเราจึงไม่สามารถไปถึงสวิตช์ทั้ง3ตัวได้นะครับ
การที่จะไปให้ถึงสวิตช์ทั้ง 3 ตัวนี้ได้นะครับเราต้องทำการปิดประตู หรือว่าปิดพอร์ทัลนี้เสียก่อนนะครับโดยวิธีการที่จะใช้ในการปิดพอร์ทัลนะครับเราต้องใช้ dot notation ก็คือเราต้องใช้เครื่องหมายจุดเพื่อเปลี่ยนค่าของ property ของ instance นะครับณขณะนี้ instance ของเราตัวนี้นะครับชื่อว่า green portal นะครับโดย type เนี่ยเป็น portal แต่ว่า instance ตัวนี้คือ green portal นะครับหลังจากนั้นตามด้วยจุดแล้วก็ property ของ instance ตัวนี้นะครับถ้าเราต้องการให้ portal เปิดเราก็ระบุค่าให้กับ portal เป็น true นะครับถ้าเราต้องการปิดเราก็จะระบุค่าเป็น false นะครับคราวนี้เราลองมาดูว่าเราจะเขียนโปรแกรมได้ยังไงนะครับโดยการเขียนโปรแกรมนะครับเราจะเริ่มจากการปิด portal ก่อนก็คือเราจะกำหนดค่า false ให้กับ property is active ของ instance green portal นะครับจากนั้นเราจะทำการสร้างฟังก์ชันในการสลับสวิตช์ครับเราจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า move and toggle นะครับเราจะเห็นว่าณจุดตรงกลางจุดนี้นะครับการไปสลับสวิตช์ที่จุดนี้ที่จุดนี้และที่จุดนี้เนี่ยจะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับโดยเราจะใช้กดมือซ้ายนะครับก็คือให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า3ช่องนะครับด้วยคำสั่ง move forward นะครับหลังจากนั้นให้ทำการสลับสวิตช์ด้วยคำสั่ง toggle switch เมื่อทำการสลับสวิตช์เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการกลับหลังหันนะครับโดยการเลี้ยวขวา2 ครั้งเมื่อกลับหลังหันเสร็จแล้วนะครับก็ให้เดินมาข้างหน้า3 ช่องด้วยคำสั่ง move forward เมื่อเดินมาข้างหน้า3 ช่องเสร็จแล้วนะครับไบค์ก็จะมายืนอยู่ที่จุดนี้เราก็จะสั่งให้ไบค์เลี้ยวซ้ายนะครับนี่ก็เป็นฟังก์ชันนะครับจากนั้นไบค์ขอโทษครับฮอปเปอร์นะครับอยู่ที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับเราก็จะให้ฮอปเปอร์เดินมาข้างหน้า3 ช่องแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเมื่อฮอปเปอร์เดินมาข้างหน้า3 ช่องเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายจากนั้นเราก็จะให้ฮอปเปอร์ทำงานตามฟังก์ชัน move and toggle นะครับก็จะทำการสลับสวิตช์ตัวนี้แล้วก็กลับมาอยู่ที่จุดนี้แต่เราจะให้ทำแบบนี้3 ครั้งนะครับดังนั้นเราจึงใช้ loop for เข้ามาช่วยครับถัดไปเราจะมาทำการรันโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ Deactivating a Portal การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ